เสียงหวีดหวิวของสายลมที่ได้พัดเข้าปะทะและกระแทกเข้ากับหน้าผาที่สูงลิบชนิดที่ว่าต้องแงนคอมองหน้าผานั่นเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาอันลึกลับซับซ้อนและยากที่ใครจะเข้ามาถึงและพบเจอได้ง่ายๆเว้นซะแต่ว่าเขาผู้นั้นเป็นผู้มีบุญหรือว่าเคยมีวาสนาร่วมกันและเคยมีถิ่นที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้มาก่อนนั่นแหละถึงจะได้มีโอกาสได้เจอได้เห็นและได้พบหน้าผาที่ได้ตั้งขวางเป็นทางด่านตะมึนด่านสำคัญก่อนที่จะเข้าไปสู่เมืองลึกลับด้านหลังหน้าผาที่ว่านี้และผานี้ก็เป็นชื่อที่เรียกขานกันในหมู่ชนลึกลับและพรานเก่าแก่บางคนที่ได้มีโอกาสพบเจอหน้าผาที่ว่านี่และชื่อของมันก็คือผากินรีนั่นเองและแน่นอนว่าที่เรียกขานกันว่าผากินรีก็เป็นเพราะว่าเมืองหรือหมู่บ้านลึกลับซับซ้อนที่แอบซ่อนอยู่หลังผานั่นมันเป็นถิ่นที่อยู่ของพวกกินรีกินนอนจะว่าไปแล้วมันเป็นแดนดงสนธยาอันแฝงเร้นไว้ด้วยอาถรรพ์ที่หากมนุษย์ธรรมดาไม่ได้มีวิชาอาคมติดตัวหากได้หลงเข้ามาแล้วล่ะก็โอกาสที่จะรอดชีวิตกลับออกไปนั้นเห็นทีว่าคงจะไม่มีเอาซะเลยมีโอกาสเท่ากับศูนย์เท่านั้นเพราะว่าเราพวกกินนอนและกินนรีที่นี่มันไม่ได้เหมือนในวรรณคดีที่หลายคนได้ร่ำเรียนมาดอกนะเพราะในความเป็นจริงณผากินนรีแห่งนี้พวกเขาล้วนเป็นกึ่งสัตว์กึ่งพูดและกึ่งเทพและหากินโดยการกินสัตว์ทั่วไปเป็นอาหารมีบางพวกก็กินผลไม้กันบ้างก็แบ่งแยกเป็นพวกไปหากกินสัตว์แล้วล่ะก็จะกินกันสดเหมือนกับสัตว์บางพวกก็มีนิสัยที่โหดร้ายน่าหวาดกลัวเป็นยิ่งนักกินนารีและกินนอนทุกตนนั้นจะมีเขี้ยวเล็กๆแมงงอกออกมาจากริมฝีปากของพวกเขาและเมืองที่ว่านั้นก็ตั้งอยู่ในหน้าผานั่นแหละแต่ว่าอยู่ด้านหลังเราพวกกินนอนจะจอดหน้าผาด้านหลังที่โอบล้อมด้วยเทือกเขาน้อยใหญ่พวกเขาจะเจาะให้เป็นช่องใหญ่เหมือนกับห้องคอนโดของพวกมนุษย์นั่นเองดังนั้นหน้าผาแห่งนี้เมื่อมองจากด้านหน้ามันก็คือหน้าผาธรรมดาทั่วไปแต่ด้านหลังนั่นมันก็คือคอนโดดีๆนี่เองและพวกอมนุษย์เหล่านี้ก็อาศัยกันอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานมากโดยมีพวกวานอนอีกจำพวกคอยเป็นบริวารรับใช้ในทุกๆประการพวกเขาจะแบ่งแยกตำแหน่งและฐานะคล้ายๆกับมนุษย์นั่นเองรวมถึงจะมีพวกที่คอยเป็นทหารคอยดูแลด้านความปลอดภัยทุกๆประการตามคำสั่งของกินนอนเท่าผู้มีนามว่าโกสีซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นราชาแห่งกินนอนทั้งปวงนั่นเองโกสีเท่านั้นไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนเขาสามารถเอากินนอนตนใดก็ได้ตราบปรารถนาและมันไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นกฎของที่นี่ที่ว่าราชาแห่งกินนอนกินนารีนั้นเป็นใหญ่ทุกๆประการเหนือกินนารีและกินนอนทั้งปวงที่สำคัญราชาโกสีมีมนตราและอำนาจพิเศษหลายๆประการจนก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าด้วยราชาแห่งกินนอนในที่สุดแต่ตอนนี้เขาก็มีอายุนับได้200 ฝนแล้วเข้าสู่ปัจฉิมวัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และแน่นอนว่าตำแหน่งราชาอันหอมหวนนี้ย่อมเป็นที่ต้องการของกินนอนหลายๆตนซึ่งจากกฤษณะก็เป็นกินนอนอีกตนหนึ่งที่ปรารถนาตำแหน่งนี้มากมันได้จ้องหาโอกาสอยู่หลายการฝนแล้วที่จะโค่นเจ้าโกสีเท่าแต่ก็ยังหาโอกาสเหมาะไม่ได้สักทีเหมือนกับกินนอนผู้เท่านั้นมีมนต์แกล้วคลาด
รอดตัวไปได้ทุกครั้งเจ้าตาเท่านั้นมันหนังเหนียวจริงๆว่ะออกอุบายไปหลายประการแล้วมันยังรอดไปได้ทุกทีจากกฤษณะเอ่ยกับกินนอนคนสนิทที่มีชื่อว่าสุมนนะยังมีอีกวิธีนะพี่จักริดสุมนบอกเขาเรียกชื่อจักกฤษณะว่าจักริดอย่างคุ้นเคยจะมีวิธีอันใดหรือสุมนพี่จักรีดพี่คงลืมไปแล้วสินะว่าโกสีผู้เฒ่านะเขาน่ะชอบกินมะม่วงหิมพานต์มากเป็นที่โปรดปรานของเขาเลยทีเดียวสุมนแย้มแผนการเฮ้ยข้าไม่ลืมหรอกข้ารู้และใครๆในเมืองแห่งนี้ต่างก็รู้ว่าตาเท่านั้นชอบกินมะม่วงหิมพานต์ทำไมล่ะเจ้าใจข้าเอายาพิษใส่ในผลไม้ชนิดนั้นนั่นหรือคงจะไม่ได้ผลดอกเจ้าโกสีนั้นน่ะมันมีคนคอยชิมอาหารก่อนที่มันจะกินไม่ใช่อย่างนั้นพี่จักรีดข้าหมายถึงว่าท่านเองน่ะจงหาวิธีไปบอกรั่วแจ้งให้เจ้าตาโกสีนั่นน่ะได้รู้ว่าท่านน่ะได้เจอมะม่วงหิมพานต์วิเศษอยู่หลายต้นเมื่อไม่นานมานี้น่ะท่านไปบอกตาเท่าอย่างนั้นแต่ว่ามะม่วงที่ว่านั้นน่ะอยู่ในแดนมนุษย์มันก็อยู่ชายแดนของเรานั่นแหละที่ต่อเขตกับที่อยู่ของเรายังไงล่ะทีนี้เมื่อเจ้าโกสีราชาเท่าได้รู้แล้วข้าว่าแน่นอนก็ต้องขวนขวายที่จะไปเอามะม่วงที่ว่านี่ด้วยตัวของเขาเองแน่ทีนี้น่ะท่านพอจะนึกออกหรือยังว่าท่านจะต้องทำยังไงจักกฤษณะหัวเราะรั่นอย่างสบอารมณ์ก็ใช้ปีกของเขาตกที่ก้นของสุมนอย่างถูกอกถูกใจข้ารู้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรเจ้านี่ช่างเป็นลูกน้องที่แสนจะฉลาดปราดเปรื่องของข้าจริงๆสุมนก็ถ้าไอ้ราชาโง่นั่นมันไปนอกเขตแดนของเราอำนาจบนของมันก็จะเสื่อมคลายลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะความเข้มขลังลดลงครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวทีนี้ข้าและเจ้าที่ร่วมขบวนไปกับมันด้วยก็จะอาศัยจังหวะที่มันเผลอมันซะในแดนมนุษย์นั่นแหละใช่ไหมเจ้าใช่แล้วท่านพี่ใช่แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นสุมนพูดอย่างถูกอกถูกใจและถัดจากนั้นอีก7 ทิวาราตรีท่านราชาผู้เฒ่านามว่าโกสีผู้เป็นใหญ่เหนือกินนอนและกินนารีทั้งปวงก็ได้ตกหลุมพรางของนอนบาปนามว่าจักกฤษณะแต่ตอนนี้คณะทั้งหมดของโกสีก็รวม10 ตนเห็นจะได้ก็บินออกจากผากินนารีตรงเข้าไปยังเทือกเขาใหญ่ที่ต่อแดนเชื่อมต่อกับถิ่นของมนุษย์ซึ่งห่างจากเทือกเขาแห่งนี้ราว1 วันมันก็จะเป็นหมู่บ้านถิ่นที่อยู่ของมนุษย์แล้วซึ่งหมู่บ้านที่ว่านี้ก็คือบ้านดอยก่อนั่นเองโดยหมู่บ้านแห่งนี้มีลุงทองเป็นผู้ใหญ่บ้านมานานปีดีดักในตอนนี้ลุงทองและพรรคพวกอีก2 คนก็กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อที่จะล่าสัตว์นั้นเป็นปกติชีวิตของพวกเขาลุงทองเชิดและก็เพชรได้จากหมู่บ้านมาได้วันเต็มแล้วตอนนี้พวกเขาพักเหนื่อยกันอยู่ที่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่แถบเทือกเขามหึมาแห่งหนึ่งลุงทองได้เอนหลังพิงต้นไม้ใหญ่คล้ายๆต้นสักพลางหลับตาพริมแกบอกเชิดและเพชรว่าแต่เดี๋ยวเราพักกันให้หายร้อนกันก่อนนะเชิดเพชรพอเข้าเรียงเม็ดดีแล้วนะค่อยบุกเข้าไปแถวผากินนารีเองว่าดีไหมแกถามความเห็นโอ้ยไปถึงผากินนารีเลยหรือมันต้องเดินอีกหลายโลนะพี่ทองที่ตอนไปน่ะไม่เท่าไรดอกแต่ตอนกลับนี่โคตรนานเลยอีกอย่างแถบนั้นน่ะมันอันตรายมากนะพวกผีไพรแล้วก็สัตว์แปลกๆเยอะพี่ก็รู้เชิดบอกเพชรก็สายหัวดิกอย่างนึกขยาดด้วยกิตติศัพท์ความน่ากลัวของดินแดนแถบนั้น
เฮ้ยพวกเองน่าจะเพิ่งบ่นกันสิโว้ยข้าน่ะกะว่าจะไปไกลๆผากินนารีไม่ได้หมายความว่าไปจนถึงก็คือว่าไปแค่ครึ่งทางแค่นั้นแหละเพราะแค่นั้นสัตว์ก็มีถมเถให้ยิงเพราะว่าเองก็รู้นี่ว่าถ้าไปจนถึงผากินนารีนั้นน่ะถึงได้สัตว์เราก็เอากลับมาลำบากมันไกลเกินไปลุงทองอธิบายจริงเลยลุงที่เขาว่าแถบนั้นน่ะมันเป็นเมืองลับแลเห็นพรานเก่าพรานแก่นานแล้วน่ะท่านเล่าให้พวกลุงของฉันฟังนะเพชรเคยถามขึ้นอย่างกังขาจริงสิวะไอ้เพชรข้าน่ะเคยเฉียดเข้าใกล้ที่สุดหนหนึ่งเมื่อ10 ปีที่แล้วนะข้าจะบอกให้พวกเองรู้ตรงนี้ไว้เลยก็ได้ว่าข้าน่ะเคยเห็นพวกกินนารีมาแล้วฮะจริงๆหรือลุงทองเชิดกับเพชรถามขึ้นเกือบจะพร้อมๆกันจริงว่ะตอนนั้นน่ะข้าอายุ50แล้วข้าไปกับลุงของเองนั่นแหละไอ้เชิดตาย้อยยังไงล่ะคืนนั้นน่ะมันมีพายุหนักแต่เรา2 คนคือข้ากับตาย้อยน่ะต้องหลบเข้าพักใต้พุ่มไม้หนาแถวนั้นแต่เราก็เห็นเราสัตว์ที่ประหลาดที่สุดในชีวิตของข้าแล้วก็ตาย้อยเองทายดูสิว่าพวกเราเห็นอะไรข้าตอบให้เลยก็ได้ว่าสิ่งที่พวกข้าเห็นท่ามกลางสายฝนหนักในยามสลัวของยามค่ำนั้นก็คือคนว่ะคนที่มีปีกเหมือนกับนกลุงทองเล่าถึงตอนนี้ก็หยุดแกลืมตาขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็พูดต่อว่าทั้งข้ากับตาย้อยน่ะตามไปได้ฟาดพวกเราเห็นเหล่าคนมีปีกทั้งหญิงชายกำลังโผบินออกจากต้นอะไรสักอย่างแถบนั้นแล้วก็พากันบินลับหายไปทางหน้าผากินนารีทีนี้นะข้าก็มารู้ทีหลังว่าคนพวกนั้นก็คือกินนอนหรือว่ากินนารีตามชื่อหน้าผานั่นแหละคนที่ให้ความกระจ่างแก่ข้าในเรื่องนี้ก็คือหลวงพ่อพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ข้าได้พบเจอในป่านี้เมื่อผ่านไปได้ปีเศษลุงทองเล่าถึงตอนนี้ก็หลับตาเสียเพื่อพักเหนื่อยเชิดกับเพชรนั้นหันมามองหน้ากันพลางหลับตาบ้างเพื่อที่ว่าจะได้นอนเอาแรงสัก10 นาทีก็ยังดีก่อนที่จะเดินทางไปยังผากินนารีต่อไปและห่างจากผากินนารีมาได้ราวๆ30 กิโลพญากินนอนโกสีและบริวารอันมีจักรกฤษณะและทีมงานของมันก็ได้บินมาถึงกลางป่าลึกที่ซึ่งมีรายงานจากบริวารว่ามีผลไม้รสโอชาอันพิเศษสุดซึ่งก็คือมะม่วงหิมพานต์อันเป็นที่โปรดปรานของราชาโกสีถึงแล้วล่ะท่านดงแห่งมะม่วงหิมพานต์เสียงของจักรกฤษณะได้รายงานต่อโกสีผู้เป็นเจ้าแห่งกินนอนทั้งปวงไหนล่ะเจ้ากฤษณะมะม่วงรสโอชาที่เจ้าว่านะข้ายังมองไม่เห็นเลยหรือว่าความใจราของข้าทำให้หูตาฝ้าฟางไปซะแล้วขอรับท่านโกสีท่านจะต้องลงไปยังพื้นดินขอรับท่านต้องผัวลงไปแล้วก็เดินตรงไปยังดงไม้เบื้องล่างที่มองเห็นปู่กอไผ่ริมห้วยลิบๆโน่นนั่นแหละท่านถึงจะเห็นผลไม้วิเศษนั่นถ้าเราอยู่เบื้องบนจะมองไม่เห็นขอรับอย่างนั้นหรือกฤษณะถ้าอย่างนั้นพวกเราลงเดินดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะเดินเที่ยวเล่นแบบนี้นานแล้วราชาผู้เฒ่าเอ่ยขึ้นโดยหารู้ไม่ว่าได้หลงกลบริวารเจ้าเล่ห์ที่ชื่อว่าจักรกฤษณะเข้าแล้วในทันทีที่ราชาเฒ่าได้โผล่ลงถึงพื้นดินตาคายพื้นใหญ่จากมือของบริวารแห่งจักรกฤษณะที่ซุ่มคอยที่อยู่แล้วณจุดนั้นพบก็ได้ถูกขว้างเข้ากลุ่มตัวกินนอนผู้เฒ่าทันทีราชาแห่งกินนอนล้มคว่ำกำมำหายอยู่ภายใต้ตาคายยักษ์ที่ได้ลงมนต์อาคมไว้จากจักรกฤษณะผู้ทรยศ
เฮ้ยอะไรกันนี่กฤษณะนี่เจ้าอยู่ไหนมาช่วยข้าเร็วข้าโดนหลอกปองร้ายข้าอยู่นี่ตาเทาเสียงกฤษณะดังขึ้นพร้อมกับโผล่ลงจากคาคบไม้ใกล้ๆและบริวารที่ตามมาอีกหลายตนก็โผล่ลงตามมาและก็พร้อมนั้นพวกก็มารายล้อมราชากินนอนทันทีเจ้าไม่ต้องตกใจแล้วก็แปลกใจเจ้าทำไม่ได้โดนหลอกปองร้ายดอกเจ้าราชาเท่าเพราะข้าเองเป็นคนสั่งการทั้งหมดเจ้าจงรู้ไว้ซะว่าหมดเวลาของเจ้าแล้วเจ้าราชาผู้โง่เขลาเห็นแก่กินเห็นแก่มะม่วงเล็กๆน้อยๆนี่หมายความว่าอย่างไรเจ้าจักรกฤษณะโกสีเรียกชื่อเต็มของคนสนิทอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นหมายความว่าอย่างไรนะหรือนี่เจ้ายังไม่รู้อีกหรือก็หมายความว่าข้าจักรกฤษณะกำลังจะเป็นราชาแห่งผากินนารีแทนแกยังไงล่ะปัดซบมากเจ้าจักรกฤษณะเสียแรงที่ข้าไว้ใจแกและเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่แบบเบาเล็กๆแทนพ่อแม่แกที่ตายไปเพราะว่าข้าสงสารเห็นว่าเป็นลูกของเพื่อนรักนึกไม่ถึงว่าแกจะกล้าทำได้ถึงเพียงนี้แกมันไอ้จอระปีด่ามันเข้าไปเถอะตาเทามันก็ช่วยไม่ได้นี่นะที่แกน่ะอยู่นานเกินไปแต่โดยเฉพาะกินนารีสาวๆแกก็เอาไปกกไปกอดสมุดไม่เคยแบ่งให้ข้าหรือใครๆเลยผลไม้ดีๆแกก็ไม่เคยแบ่งใครเนื้อดีๆแกก็ไม่แบ่งใครเอาล่ะข้าไม่อยากจะโต้เถียงกับแกแล้วเปลืองน้ำลายเปล่าๆพวกเจ้าจงจัดการกับท่านราชากินนอนผู้ยิ่งใหญ่ให้ท่านได้ไปกินมะม่วงหิมพานต์ในนรกไวๆเลยจัดการเลยจักรกฤษณะสั่งอย่างโหดเหี้ยมและทรนงในตนเจ้าพวกเจ้าคิดจะทำอะไรข้าฟังนะเราบริวารทั้งหลายพวกเจ้ากลับตัวกลับใจตอนนี้อย่างพอทันเวลาอยู่อย่าไปหลงกลคนชั่วอย่างไอ้กฤษณะพวกเจ้าไม่รู้หรือว่าพอจัดการฆ่าเสร็จแล้วมันก็คงจะฆ่าพวกเจ้าเป็นการปิดปากอย่าไปฟังคำโกหกของมันเสร็จงานนี้พวกเจ้าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตทุกตนแต่ใครที่เชื่อข้าจะให้กินนารีเป็นเมีย2 ตนต่อพวกเจ้าทุกๆคนกฤษณะบอกและเราบริวารผู้โง่เขลาก็รีบทำตามกฤษณะทันทีโดยการเตรียมคบไฟและกำลังจุดเพื่อที่จะเผาราชาเท่าทั้งเป็นผู้ติดอยู่ในตาข่ายมนแห่งความทรยศของบริวารนี่พวกเจ้าคิดจะเผาข้าทั้งเป็นเลยหรือก็เป็นอย่างนั้นแหละไอ้แกจักรกฤษณะเปลี่ยนคำเรียกจากตาเท่าเป็นไอ้แกอย่างหมดความเคารพใดๆเอามันเดี๋ยวนี้แล้วพวกเจ้าจะมีเมียสวยๆทุกตนมันพูดพร้อมกับยกมือส่งสัญญาณคบไฟได้ถูกจุดพรึบขึ้นมาพร้อมๆกัน3 ด้านและโยนคบเข้าไปที่ตาข่ายทันทีกระแสลมที่กำลังพัดโหมและไฟที่ถูกโยนเข้าไปในตาข่ายนั่นทำให้เกิดการลุกฮืออย่างรวดเร็วราชาผู้เฒ่านิ่งสงบอยู่ภายในและไม่มีทีท่าตกใจอะไรสมกับเป็นราชาแห่งกินนอนและเมื่อไฟได้โหมจนใกล้จะถึงตัวตาข่ายด้านนั้นก็ได้ขาดแหวกเป็นช่องปริศแห่งไฟและราชาผู้เจนการรบก็ได้พุ่งทะยานออกจากตาข่ายมนออกไปทางช่องที่ขาดฝ่ากระแสไฟไปได้ในทันทีเฮ้ยมันหนีไปแล้วเสียงเหล่าบริวารร้องขึ้นและจักรกฤษณะก็เห็นเขาสั่งการทันทีเฮ้ยตามไปเดี๋ยวนี้อย่าให้มันรอดไปได้ถ้ามันรอดเราจะตายกันหมดราชาเฒ่าโผบินไปข้างหน้าอย่างอ่อนล้าและสายตาพร่ามัว
เพราะว่าท่านได้ฝ่าเปลวเพลิงออกมาดีที่เขานั้นมีมนต์กันไฟถึงไม่ได้เป็นอะไรมากแต่กระแสร้อนแรงของไฟทำให้ในตาพร่ามองอะไรไม่เห็นไปชั่วขณะและพวกของกฤษณะก็ตามใกล้เข้ามาทุกขณะและกฤษณะเองก็เข้ามาถึงตัวราชาก่อนจนได้มันได้ใช้ปีกของมันฟาดเข้าที่ลำตัวของราชาเท่าผู้อิดโรยทันทีร่างของกินนอนผู้เท่าเสถลาทำท่าจะร่วงลงดินแต่ก็ยังประคองปีกบินอยู่ได้กินนอนเท่าชี้มือไปที่กฤษณะด้วยมนต์ก็พลันบังเกิดเป็นสายลมกล้าพุ่งตรงเข้าใส่มันอย่างรุนแรงจนกฤษณะแทบจะลอยปลิวไปตามลมประหลาดนั่นและราชาเท่าก็ถือโอกาสนี้บินหนีต่อไปแต่ในตาของเขาก็มองเห็นอากาศเบื้องหน้าได้อย่างลางเลือนเพราะความปวดตาในการต่อสู้ของกินนอนสองตนนั่นก็ได้อยู่ในการเห็นอยู่ในสายตาของลุงทองเพชรและเชิดที่กำลังเดินกันอยู่เบื้องล่างและเมื่อพวกเขาเงยหน้าฝ่ากิ่งก้านสาขาของต้นไม้ขึ้นไปดูก็ได้เห็นเหตุการณ์อย่างถนัดชัดเจนเฮ้ยกินนอนกำลังต่อสู้กันลุงทองอุทานอย่างตื่นเต้นสุดขีดและเชิดกับเพชรยิ่งไม่ต้องพูดถึงทั้งคู่สุดแสนจะพิศวงและตื่นเต้นตอนที่เห็นในระยะไกลตอนแรกพวกเขานึกว่าเป็นพวกนกใหญ่ไล่จิกตีกันแต่เมื่อพวกนั้นได้บินมาใกล้จึงได้เห็นว่ามันไม่ใช่นกแต่ว่าเป็นคนใช่แล้วคนที่มีปีกเหมือนนกกำลังต่อสู้กันจนมาเกิดเสียงดังสะเทือนเรือนลั่นไปทั่วฟากเขาและเมื่อทั้งสามมองไปทางด้านหลังบนเหลี่ยมเขาไกลๆก็มองเห็นฝูงกินนารีอีกหลายตัวกำลังเป็นตรงเข้ามาอย่างทิศทางนี้เฮ้ยมันมีบินมาอีกลุงไม่รู้จากไหนเชิดบอกอย่างตื่นเต้นนั่นสิแต่ที่ข้าเห็นนี่ไอ้กินนอนหนุ่มน่ะกำลังไล่กินนอนแกแต่ดูท่าทางกินนอนผู้เฒ่านั่นกำลังจะแย่อ้าวพูดไปทันขาดคำจะกำลังจะตกแล้วนะตกแล้วลุงทองอุทานได้รีบวิ่งไปยังตำแหน่งที่กินนอนเท่ากำลังตกลงมาเพราะว่าโดนจักรกฤษณะคว้างด้วยลูกแก้วดำเข้าใส่แต่โดนเข้าที่ลำตัวของเขาพอดีทำให้ตกลงมาอย่างเจ็บปวดโอ้ยเสียงราชาเท่าร้องและลุงทองก็ได้ยินเสียงร้องนั่นมันเป็นเสียงของมนุษย์ชัดๆช่วยเราด้วยช่วยด้วยเสียงที่ออกจากปากของกินนอนตัวนั้นทำให้ลุงทองและเชิดกับเพชรที่วิ่งตามหลังมาแทบช็อกอีกรอบเพราะว่ามันเปล่งออกมาจากปากของนกประหลาดในความคิดของพวกเขานี่เจ้าพูดภาษาของพวกเราได้ด้วยหรือลุงทองถามอย่างมึนงงและก็สับสนเจ้าอย่าเพิ่งถามอะไรเลยรู้เพียงแต่ว่าเราเองถูกบริวารทรยศและมันกำลังไล่ฆ่าเราแล้วข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไรลุงทองถามดูเหมือนสติของแกจะมึนงงจนไม่เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่ได้ยินเสียงพูดที่ได้ออกจากปากของนกประหลาดหรือว่าพญากินนอนเจ้าจงขับไล่มันไปช่วยซ่อนเราไว้เร็วเข้ามันลงมายังพื้นดินแล้วกินนอนเท่ากล่าวแล้วเอามือกุมที่หัวเขาพรามร้องครางอย่างเจ็บปวดเอาละพวกเราจะช่วยท่านเองเพราะเราดูแล้วนะท่านต้องเป็นกินนอนชราแน่ๆเราสงสารท่านเรื่องอื่นค่อยคุยกันทีหลังนะเป็นเสียงที่ออกจากปากของเชิดที่คุมสติได้ดีกว่าลูกทองและเขาก็รีบก้าวยาวๆออกไปเผชิญหน้ากับกฤษณะที่รอดลงมาและกำลังเดินตรงมาอย่างมุ่งร้ายหมายขวัญมันจะงับตึกเมื่อมองเห็นมีมนุษย์3 คนกำลังขวางมันอยู่กฤษณะนั้นนึกไม่ถึงว่ามันจะได้เจอกับพวกมนุษย์
ในชีวิตของมันนี่เป็นครั้งที่สองที่มันเจอครั้งแรกนั้นตอนที่มีมนุษย์คนหนึ่งได้หลงทางเข้าไปยังถิ่นที่อยู่และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่มันได้เจอหยุดอยู่ตรงนั้นน่ะอย่าเข้ามาแล้วก็กลับไปซะเชิดตะโกนก้องและกฤษณะก็ชะงักกึกเหมือนงงไม่เข้าใจแต่ต่อมามันก็หัวเราะก้องและก็พูดออกมาเป็นภาษาเดียวกันพวกเจ้าพวกมนุษย์น้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่าเราเป็นใครเราจะละเว้นพวกเจ้าจงทรงกินนอนแก่ผู้นั้นมาให้เราผู้เป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าแล้วพวกเจ้าก็จะรอดชีวิตหาไม่แล้วเราจะฆ่าพวกเจ้าฆ่าให้หมดเหมือนฆ่ามดฆ่าปลวกกฤษณะนั้นพอเริ่มต้นพูดมันก็ขู่ทันทีตามสันดานของมันเพชรได้ลั่นไกปืนใส่มันทันทีเมื่อมันพูดจบเสียงดังตูมแต่ว่าเขาเพียงแต่ยิงขู่มันเท่านั้นและยอดไม้เหนือหัวของเจ้ากฤษณะก็หักตูมลงเหมือนโดนมือที่มองไม่เห็นจับกระชากจากกฤษณะสะดุ้งสุดตัวกับเสียงที่ดังปานฟ้าผ่าและเมื่อกิ่งไม้หักลงมามันก็น่าถอดสีลุงทองได้ทีก็เลยพูดขึ้นว่าทีนี้เจ้ารู้หรือยังว่าเราน่ะไม่ใช่ขี้ไก่อย่างที่เจ้าคิดหรอกนะอาวุธสายฟ้าของพวกเราพร้อมที่จะปลิดชีวิตของเจ้าได้ในชั่วพริบตากิ่งไม้นั่นคงจะเป็นตัวอย่างให้เจ้าได้ดีว่าพวกเราไม่ได้พูดเล่นๆ เจ้ามนุษย์น้อยเจ้าคิดจะขู่ฆ่ากฤษณะให้กลัวเจ้าอย่างนั้นหรือ กฤษณะขู่เมื่อเขามองเห็นเหล่าบริวารได้ทยอยบินมาถึงบริเวณนี้แล้วในใจของเขานั้นนึกโมโหที่วันนี้เขามาแล้วดันมาเจอเอากับพวกมนุษย์พวกนี้ทำให้แผนการของเขาต้องพินาศป่นปี้เจ้าอย่าคิดขู่เราเจ้าคิดขู่ใครก็คิดขู่ได้แต่ว่าคิดขู่เรากฤษณะอย่าแค่เราใช้อาคมเป่าอาวุธสายฟ้าของพวกเจ้าก็ทำอะไรเราไม่ได้ดอกถ้าเจ้าไม่เชื่อก็ลองยิงลองปล่อยอาวุธของเจ้าออกมาอีกครั้งสิ มันข่มขวัญอย่างมั่นอกมั่นใจในมนตราของตนเดี๋ยวผมจัดการเองลุงเอาไว้มันหายซ่าสักทีเชิดบอกกับลุงทองและก็เพชรก่อนที่จะอัดลูกปืนลงอาคมของเขาเข้าไปในปืนพรางโอภานคาถาเปิดถวายอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะลั่นไกยิงไปยังขาของเจ้าปินนอนจอมอหังการทันทีเสียงดังตูมแต่เสียงร้องก็ดังขึ้นโอ้ยเสียงร้องนั้นดังอย่างสุดแสนจะเจ็บปวดและร่างของเจ้าจักรกฤษณะก็สุดพวบลงขาของมันโดนยิงหักพับห้อยร่องแรงเลือดสดๆไหลทะลักออกมาเขียวเข้มใช่แล้วเลือดของมันเป็นสีเขียวแต่เราบริวารที่เพิ่งโผล่ลงมาก็แตกฮือด้วยความตกใจในเสียงปืนเป็นไงนี่ข้าแค่สั่งสอนเจ้าแค่นั้นเจ้ากฤษณะเพราะว่าตาข้าหมายชีวิตของเจ้าป่านนี้หัวของเจ้าน่ะหลุดกระเด็นแล้วเชิดได้พูดจบก็หันปากกระบอกปืนไปรอบๆที่มีเราบริวารของมันยืนอยู่พลางพูดว่าพวกเจ้ามีตัวไหนอยากจะลองของอีกก็ว่ามาเงียบเป็นเป่าสาบพวกกินนอนที่เหลือต่างก็ตกอยู่ในภาวะที่เงียบงันและมีอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กับกฤษณะที่สุดก็ได้เข้าไปประคองกฤษณะที่นอนร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดและทันใดนั่นโกสีราชาเท่าที่นั่งพิงร่างอยู่ที่โคนไม้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเจ้าผู้หลงผิดจงเอานายของเจ้าออกไปจากอาณาจักรแห่งเราอย่าให้เราได้พบได้เจออีกถ้าไม่อย่างนั้นทุกชีวิตของเจ้าจะต้องหายนะแค่นั้นเองเราบริวารผู้โง่เขลาของจักรกฤษณะที่หลงผิดเพราะโดนหลอกว่าจะได้มีเมียสวยๆ
ต่างก็รีบลนลานลุกขึ้นเตรียมโผขึ้นสู่ท้องฟ้ายิ่งพอเชิดกดตูมเข้าไปอีกนัดเสียงปานฟ้าถล่มนั่นก็ทำให้พวกมันสติแตกตัวที่ประคองกฤษณะอยู่นั่นถึงกับทิ้งร่างของนายของมันและแค่พริบตาสถานที่แห่งนั้นก็เงียบเชียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนมีแต่เพียงร่างสองร่างก็คือโกสีกับกฤษณะที่ยังทอดร่างร้องกำกรวนอย่างเจ็บปวดที่ขาซึ่งบัดนี้มันได้กลายเป็นกินนอนขาเดียวไปซะแล้วเอายังไงดีลุงกับกินนอนตัวแรกแล้วก็ไอ้ตัวขาขาดนี่นะเพชรได้ถามลุงทองที่มีสถานะเป็นหัวหน้าทีมโดยปริยายข้าก็ไม่รู้ว่าเพชรต้องถามตาแก่นั่นก่อนว่าเรื่องมันเป็นยังไงจะถามก็รีบถามข้าวเถิดเดี๋ยวพวกเขาจะพากันตายขึ้นมาก่อนนะลุงนะเชิดพูดขึ้นเออลุงทองว่าแล้วก็ตรงกับไปพูดคุยกับโกสีราชาเท่าแต่เรื่องราวทั้งหมดก็ได้ถ่ายทอดออกมาจากปากของโกสีจนหมดสิ้นทุกคนคางฮือแล้วรีบทำความเคารพราชาแห่งกินนอนอย่างนอบน้อมอภัยให้พวกเราด้วยเถิดท่านโกสีเราไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นใครและอยู่กันเป็นเมืองเหมือนกับพวกมนุษย์แล้วท่านโกสีคิดว่าจะทำอย่างไรดีกับไอ้อำมาตย์ทรยศตนนี้ของท่านนะเชิดถามปล่อยมันไปก่อนเถิดเชิดท่านโกสีพูดอย่างผู้ที่ไม่อาฆาตใครเวรนะยอมระงับโดยการไม่จองเวรพระรูปหนึ่งที่ท่านเคยเข้าไปในเมืองของเราเมื่อนานมาแล้วนะท่านเคยสอนเราแต่ก็สอนชาวเมืองไว้แบบนั้นท่านว่าเวรยอมรับโดยการไม่จองเวรเสียดายที่ท่านได้มรณภาพไปหลายปีแล้วโกสีได้ตอบอ๋ออย่างนั้นหรือท่านแต่อย่างนั้นก็เอาตามที่ท่านว่าเอาละเจ้าจักรกฤษณะพระราชาของเจ้านะบอกให้พวกเราปล่อยเจ้าไปเจ้าจงรีบขอบคุณท่านโกสีซะเชิดได้พูดกับกฤษณะถ้าไม่ขอบคุณมันหรอกพวกแกจะฆ่าข้าก็ได้แต่คนอย่างข้ากฤษณะไม่เคยกลัวความตายไอ้นี่มันหัวแข็งจริงๆไอ้ทรพีเอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเองรีบไปซะแล้วอย่ากลับไปในเมืองกินนอนอีกต่อไปนะทุกคนก็รู้เรื่องความเลวของแกหมดแล้วนะถึงกลับไปก็ไม่มีใครคบแกแน่ๆลุงทองพูดแล้วก็ไม่สนใจมันอีกต่อไปแม้ว่ามันจะร้องครางด้วยความเจ็บปวดโดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นแผนการเจ้าเล่ห์ของมันเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้ากฤษณะกำลังร่ายมนต์ต่อกระดูกอยู่และเมื่อไม่มีใครสนใจกับมันจึงนับว่าเป็นโอกาสให้มันได้ภาวนามนตราอย่างสะดวกซึ่งตอนนี้ถ้ามีใครสักคนหันมาดูกฤษณะก็จะเห็นว่าขาที่ห้อยร่องแรงนั้นบัดนี้ได้ค่อยๆขยับเข้าหากันและแผลนั่นก็ค่อยๆสมานเข้าด้วยกันทีละน้อยทีละน้อยจนในที่สุดขาข้างนั้นก็ติดกันสนิทเหมือนดังเดิมเหมือนไม่เคยขาดมาก่อนเจ้ากฤษณะโผล่ขึ้นสู่ท้องฟ้าทันทีมันหัวเราะลั่นและพูดลงมาจากยอดไม้เตี้ยๆว่าไอ้พวกหน้าโง่โดนข้าหลอกในที่สุดพวกเจ้าก็โดนข้าหลอกจนได้อาวุธสายฟ้าของแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกข้าบอกแล้วนี่เห็นไหมขาของข้าน่ะติดกันเหมือนเดิมทุกประการด้วยมนต์วิเศษของข้าเอาละฝากไว้ก่อนเจ้าพวกมนุษย์ฝากไว้ก่อนเจ้าโกสีเท่าแล้วเราจะเจอกันอีกแน่ๆมันพูดแล้วก็บินพละหนีไปอย่างรวดเร็วทางทิศตะวันตกแย่แล้วท่านโกสีเราหลงกลมันจนได้ต้องขออภัยท่านจริงๆนะต่อไปเจ้ากฤษณะก็คงจะสร้างความยุ่งยากให้กับท่านแน่ๆเชิดพูดอย่างเป็นกังวล
ไม่เป็นไรท่านเชิดมันไปได้ไม่ไกลมากหรอกเราได้ส่งกระแสจิตสั่งการไปยังทหารของเราแล้วถ้าหากมันจะแอบเข้าไปยังที่อยู่ของมันในเมืองกินนารีมันต้องโดนจับอย่างแน่นอนตอนนั้นน่ะกินนอนที่เป็นทหารทั้งปวงน่ะได้บินลาดตระเวนไปทั่วแนวฟ้าแล้วล่ะท่านตัดลองดูแนวท้องฟ้าทั้งสี่ทิศดูสิที่เห็นสุดสายตาน่ะแต่เมื่อทุกคนได้มองไปจนสุดเส้นขอบฟ้าพวกเขาก็ได้เห็นจุดดำๆมากมายทั้งสี่ทิศจุดเหล่านั้นได้เคลื่อนไหวไปมาอยู่แวบๆเป็นตามที่ราชากูสีบอกจริงๆเอาละท่านทองท่านเชิดแล้วก็เพชรเราในฐานะราชาแห่งกินนอนเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเชื้อเชิญท่านทั้งหมดได้เป็นแขกที่มีเกียรติของเราไปยังเมืองกินนารีเพื่อที่จะกินเลี้ยงเที่ยวชมแล้วก็พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยหรือว่าพวกท่านจะอยู่นานๆเลยก็ได้มันก็จะยิ่งดีเพราะพวกท่านทั้งหมดคือผู้ที่มีพระคุณกับเราแล้วก็ได้ช่วยชีวิตของเราเอาไว้เรากูสีและชาวกินนารีกินนอนทั้งปวงจะไม่ลืมบุญคุณของพวกท่านเลยขอเชิญขอเชิญโกสีได้กล่าวอย่างกระตือรือร้นขอบคุณท่านมากท่านโกสีที่พวกเราช่วยท่านนั้นเราไม่รู้ดอกนะว่าท่านเป็นใครท่านเองก็รู้นี่แต่ที่เราช่วยก็เพราะว่าเราทนเห็นท่านถูกรังแกไม่ได้มันเป็นปกติวิสัยของคนที่นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสารณะส่วนว่าที่ท่านเชิญให้ไปเที่ยวเมืองนั้นน่ะเราก็อยากจะไปนะแต่ว่าท่านลืมไปแล้วหรือว่าพวกเราไม่มีปีกแล้วเราน่ะจะไปยังหน้าผาอันสูงลิบลิ่วนั้นได้อย่างไรระยะทางก็คงจะไกลโพ้นคงจะเดินกันหลายวันนะท่านไม่ต้องกังวลโกสีพูดอย่างธรรมดาเราผู้เป็นราชาได้คิดเรื่องนี้ไว้ก่อนที่จะเชื้อเชิญท่านนะขอเพียงท่านไปบริวารของเราที่เป็นพวกพาหนะก็จะบินมารับท่านทันทีจากกระแสจิตที่เราสั่งการจริงหรือท่านเชิดถามจริงสิท่านเชิดราชากินนอนบอกอย่างภูมิใจพลางหัวเราะเบาๆแต่ก็ต้องนิ่วหน้าด้วยความระบมบาดแผลจากการที่ถูกจักรกิษณะทำร้ายและในที่สุดคนทั้งสามตนนี้ก็กำลังนั่งอยู่บนหลังของกินนอนสามตนที่ได้มารับพวกตนและตอนนี้ก็กำลังร่อนลงในเมืองกินนารีบนยอดผาอันสูงลิบลิ่วและเมื่อไปถึงทุกคนถึงได้รู้ว่าในหน้าผานั่นมันก็คือเมืองหนึ่งนั่นเองมันเป็นเหมือนกับคอนโดของมนุษย์ไม่มีผิดและมีห้องพักอาศัยนับร้อยห้องอาหารห้องพักผ่อนห้องประชุมของเราขุนนางทุกอย่างเหมือนเมืองมนุษย์เพียงแต่ว่าคล้ายกับมันย้อนยุคไปหลายร้อยปีแค่นั้นเองและที่น่าแปลกก็คือมีลูกแก้วพิเศษชนิดหนึ่งคล้ายๆเพชรที่ให้แสงสว่างแก่ทุกๆห้องเหมือนกับว่าเป็นดวงไฟหรือว่าหลอดไฟและทั้งสามคนนั้นได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่มีการเลี้ยงดูปูเสือโดยอาหารแปลกๆมากมายแต่ว่าหนักไปทางผลไม้รสเลิศพอตกกลางคืนเรากินนารีที่สวยงามประดุจนางฟ้าต่างก็มาปรนนิบัติและร่ายรำให้พวกของลุงทองได้ชื่นชมมีน้ำจันทร์หรือว่าสุราผลไม้ได้เข้ามาเสิร์ฟอย่างไม่อั้นทุกคนแรกๆนั้นก็ดื่มกินอย่างเกรงใจแต่พอนานไปก็เริ่มเมาทีนี้มีพักต้องเกรงใจกันแล้วทั้งกินทั้งดื่มจนในที่สุดทั้งสามคนก็เมาพับอยู่ตรงนั้นโดยมีสาวๆกินนารีคอยประคองดูแลเอาล่ะพวกเจ้า
รีบพาท่านผู้มีพระคุณของเราไปพักผ่อนได้แล้วและก็ดูแลปรนนิบัติทั้ง3 คนให้ดีที่สุดให้ท่านทั้ง3มีความสุขประดุจอยู่บนสวงสวรรค์จงพาไปได้แล้วกูศรีราชาเฒ่าได้สั่งเหล่านางกินนารีพร้อมทั้งโบกมือเป็นสัญญาณเพราะว่าตัวของเขาเองนั้นก็เมาแปะไม่ใช่น้อยและทั้ง3 คนต่างก็ได้รับการปรนนิบัติเป็นอย่างดีประดุจอยู่บนสวงสวรรค์โดยที่3 คนนั้นไม่อาจปฏิเสธได้เลยเพราะว่าเมาสุราผลไม้จนมือไม้อ่อนเพลียไปหมดพวกนางกินนารีที่สวยประดุจนางสวรรค์ได้ปรนนิบัติพวกเขาตลอดคืนจนรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยพลังงานออกมาจากร่างกายจนแทบจะหมดสิ้นพวกเขารู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่ได้ผ่านพบมาก่อนเลยจวบจนได้หลับไปด้วยความอ่อนเพลียในห้องอันแสนจะสบายบนหน้าผาที่สูงเทียมเมฆพวกของเชิดและลุงทองกับเพชรยังพักอยู่ที่เมืองแห่งนี้อีก7 วันตามคำขอร้องของโกสีผู้อารีในวันที่3นั่นเจ้ากฤษณะก็ได้ถูกจับตัวได้ในขณะแอบบินเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะไปยังรังของมันหรือว่าบ้านของมันแต่ในที่สุดตอนนี้มันก็ได้เข้าไปอยู่ในคุกหลวงเป็นที่เรียบร้อยและคงจะอยู่ในนั้นยาวๆไปจวบจนชั่วชีวิตของมันพวกท่านจะไปดูมันหน่อยก็ได้นะจะได้เห็นว่าคุกของพวกเรานะเป็นอย่างไรโกสีว่าและเมื่อลุงทองพยักหน้าท่านก็ได้ให้นางกินนารีที่คอยรับใช้ประจำตัวของแต่ละคนให้นำเขาทั้ง3 คนลงไปดูคุกที่ขังเจ้ากฤษณะซึ่งต้องเดินลงไปอีกราวๆครึ่งทางคล้ายๆกับว่าเดินลงจากตึกชั้นบนและลงไปชั้นล่างๆอย่างนั้นแหละและแล้วเมื่อเจ้ากฤษณะได้มองเห็นมนุษย์ทั้ง3มันก็ต้องตกตะลึงแล้วก็แผดเสียงเกรี้ยวกราดออกมาอย่างข้างแขนงามหน้าที่สุดในที่สุดเจ้าราชาเฒ่าโกสีก็ชักนำพวกมนุษย์มายังเมืองนี้จนได้มีนำซ้ำพวกเจ้ายังมีกินนารีสวยๆไว้คอยปรนนิบัติอีกโอ้วิบัติแล้วเจ้าจักรกฤษณะคร่ำครวญเหมือนกับว่ามันเป็นราชากินนอนซะเองหยุดเพ้อเจอได้แล้วเจ้ากบฏมีเสียงดังมาทางด้านหลังแล้วก็เป็นท่านโกสีที่ได้ตามมาอย่างเงียบเชียบด้วยความห่วงใยพวกมนุษย์เจ้าหยุดพูดจาอันไม่เป็นมงคลเสียทีเถิดเจ้าต่างหากที่เป็นตัววิบัติเพราะว่าเจ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วแทนที่จะคิดดีทำดีพูดดีแต่ท่าน3 คนนี้ก็คือสิ่งที่นำโชคของข้าเพราะช่วยให้ข้ารอดจากเงื้อมมือชั่วๆของเจ้าแต่เราจะไม่ฆ่าเจ้านะก็เพราะว่ามนุษย์3 คนนี้นะได้ขอร้องเราไว้เขานะเป็นคนขอชีวิตของเจ้าไว้เองกฤษณะเจ้ารู้ไว้ด้วยข้าไม่สนใครอดวอนกันว่าให้ไว้ชีวิตข้าล่ะจะฆ่าจะแกล้งก็เชิญกฤษณะกล่าวอย่างคนอกตัญญูช่างมันเถิดท่านผู้เฒ่าเชิดได้เอ่ยกับราชากินนอนในเมื่อมันเป็นแบบนี้น่ะก็ปล่อยให้มันอยู่ในนี้ไปจนหมดกรรมของมันตอนนี้พวกเราก็ได้รู้ได้เห็นสภาพภายในคุกของพวกท่านแล้วนะมันก็สะอาดแต่ก็กว้างขวางดีเหมาะกับเจ้ากฤษณะเอาละลาก่อนกฤษณะเชิดเอ่ยแต่ทุกคนก็โบกมือบายบายมันรวมทั้งกินนารีด้วยทำเอากฤษณะถึงกับคลุ้มคลั่งไปใหญ่พวกท่านคงจะเป็นกังวลว่ามันอาจจะหลอกให้ผู้คุมเปิดประตูห้องแล้วก็เปิดให้มันหนีไปได้ใช่ไหมเพราะว่าเราดูสีหน้าที่เป็นกังวลของพวกท่านออกนะแต่ว่าพวกท่านอย่าได้เป็นห่วงเลยประตูคุกนั่นนะปิดด้วยมนตราอีกชั้นหนึ่งถึงแม้จะมีกุญแจ
ได้ล็อกไว้ก็ตามถ้าหากว่ามันได้สะดอกกุญแจลูกแรกได้นะมันก็จะเปิดไม่ได้อยู่ดีด้วยอำนาจมนตราของเราถ้าอย่างนั้นพวกเราก็สบายใจลุงทองว่าแล้วก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกโดยมีกินนารีสาวเดินประคองแกไปตลอดทางมีการจัดงานเลี้ยงกันอย่างง่ายๆในคืนสุดท้ายที่ลุงทองเชิดและก็เพชรได้บอกลาไว้ล่วงหน้าและจริงๆแล้วชาวเมืองและโกสีราชาผู้ใจดีต้องการที่จะจัดงานเลี้ยงส่งอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่าทางลุงทองได้ขอร้องว่าอย่าจัดให้ใหญ่โตเลยเพราะว่ามันสิ้นเปลืองและก็ไม่จำเป็นดังนั้นคืนนี้จึงเป็นแค่การจัดแบบง่ายๆเป็นการภายในมีแค่กินนารี3 ตนชุดเดิมคอยปรนนิบัติส่วนราชาโกสีได้มีนางกินนารี2 ตนคอยประกบซ้ายขวาบนทั้งบทได้ดื่มกินอย่างมีความสุขในมิตรภาพที่ดีและเพชรก็ได้ถามในสิ่งที่เขางุนงงสงสัยมาตลอดในระยะเวลาหลายๆวันว่าท่านลุงโกสีข้านะมีแค่เรื่องเดียวที่อยากจะถามท่านก็คือว่าคืออะไรหรือท่านเพชรท่านถามมาได้เลยทุกๆเรื่องนะคือว่าข้านะอยากจะรู้จริงๆว่าท่านสื่อสารพูดคุยภาษาของเราได้อย่างไรรวมถึงทุกคนในที่นี้ก็พูดภาษาของเราได้ด้วยอ๋อเรื่องนี้เองหรอกหรือก็คืออย่างนี้นะท่านเพชรทุกคนในดินแดนแห่งนี้แล้วก็รัศมีรอบๆไม่เกิน30-40 กิโลนะที่เป็นแดนชายขอบแห่งดินแดนเทพของเรานะใช่แล้วณสถานที่ที่เราได้พบเจอกันจากบริเวณตรงนั้นนะเข้ามาที่พวกเราอยู่ที่นี่เรากินนอนแล้วก็นางกินนารีรู้กันดีว่ามันเป็นดินแดนชายขอบแห่งอาณาจักรเทพกินแดนจนมาถึงผากินนารีหรือว่าเมืองของเราที่ท่านกำลังนั่งกันอยู่นี่ไงล่ะดินแดนแห่งนี้แหละนะไม่ได้มีภาษาใดๆดอกท่านมันเป็นภาษาแห่งเทพภาษาเทพหรือลุงทองทวนคำใช่แล้วข้าหมายถึงว่าไม่ว่าข้าจะพูดภาษาอะไรหรือว่าพวกท่านจะพูดภาษาอะไรพวกเราจะสื่อสารกันเข้าใจได้ทั้งสิ้นเป็นอย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะพวกเราถึงคุยกันได้เข้าใจกันได้ก็เพราะว่ามันเป็นดินแดนเทพหรือว่าดินแดนเหนือโลกนี่เองเชิดพูดอย่างหายสงสัยและเพชรก็ตบเข่าดังฉาดอย่างสิ้นความมึนงงใช่แล้วท่านทั้งหลายพวกท่านคงยังไม่รู้ว่ายังมีอีกหลายดินแดนที่ซ้อนๆกันอยู่แต่พวกท่านมองไม่เห็นเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่ามิติซ้อนมิติยังไงล่ะเอาล่ะเรายุติเรื่องนี้กันได้แล้วแล้วก็หาความสุขจากการดื่มกินแล้วก็จากนางกินนารีที่งามประดุจนางอับสรของเราดีกว่าราชาเฒ่าตัดบทนางล้วงควักแล้วก็หอมแก้มนางกินนารีทั้ง2 ตนอย่างมีความสุขเต็มที่และแล้วในวันรุ่งขึ้นราชาเฒ่าโกสีพร้อมด้วยนางกินนารีและเหล่าทหารร่วม100 ตนต่างก็ได้พากันไปส่งพวกของเชิดลุงทองและเพชรณจุดเดิมที่พบกันครั้งแรกพวกเขาใช้เวลาบินแค่ครึ่งชั่วโมงก็มาถึงการร่ำลาได้เกิดขึ้นตรงนั้นและท่านโกสีก็ได้ให้ของต่างๆที่ได้ให้นางกินนารีทั้ง3 ตนที่ดูแลทั้ง3มาตลอดได้ขนเอาของมีค่าหลายอย่างที่ได้เตรียมมาแล้วมอบให้กับทั้ง3อันมีพวกเพชรสีสันแปลกตาหลากสีมากมายบรรจุอยู่ในถุงผ้า3 ถุงท่านโกสีได้กล่าวว่าเอาละท่านผู้มีพระคุณทั้ง3
ถ้าหากพวกท่านคิดถึงพวกเรา พวกท่านจงเดินทางมาณสถานที่แห่งนี้ อันเป็นชายขอบแห่งดินแดนของเรา แล้วพวกท่านแค่ระลึก แล้วก็เอ่ยนามเราณที่แห่งนี้ เราก็จะมาหาท่านได้โดยง่ายดายเราจะรู้ทันทีเลยล่ะท่าน แต่ว่าถ้าพวกท่านอยู่ณบ้านเมืองของท่าน แล้วระลึกถึงเรา และก็อยากให้เรารู้นะ ท่านจงบำเพ็ญภาวนาเข้าสมาธิ แล้วพูดว่าโอมกินนาราอาคัจฉามะอาคัจฉามิโอศิราชาหินนอนราชาหินนรีราชาคัมปนาคัมปนังแค่นี้เราก็จะรู้ทันที หรือถ้าพวกท่านคิดถึงเรากินนารี ที่เป็นเมียของพวกท่าน ก็จงเอ่ยนามของพวกเธอ แล้วก็ภาวนาแบบที่เราบอกไปแล้วโกสีกล่าวอย่างอาลัยการเวลาได้กลืนกินทุกสรรพสิ่งแต่ไม่อาจกลืนกินความคิดถึงที่พวกเขามีต่อกันได้ดังนั้นทุกปีทั้ง3 คนต่างระลึกถึงโกสีและกินนารีทั้ง3ซึ่งต่างก็เป็นเมียของพวกตนและก็ได้มาเยี่ยมเยือนครั้งละ1 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างบางปีพวกเขาก็นำโกสีและก็เหล่ากินนารีที่เป็นเมียของพวกตนนั้นไปยังถิ่นที่อยู่ของพวกตนด้วยเพราะว่าเรากินนอนกินนารีนั่นสามารถที่จะแปลงกายได้พวกเขาได้ไปมาหาสู่กันอย่างมีความสุขทุกปีและมันคงจะเป็นเช่นนั้นอีกต่อไปตราบจนชั่วนิรันดร์จบบริบูรณ์